สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูคอนกรีตที่ผสมแบบไม่สะอาดนะครับแล้วก็คอนกรีตที่ผสมสะอาดนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้คือคอนกรีตที่ผมเทตรงหน้าประตูเข้าบ้านนะครับเนี่ยทุกท่านดูนะครับดูตรงบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับตรงนี้คือผมเทก่อนส่วนอันนี้คือเทรอบหลังนะครับเศษปูนที่เหลือๆก็เอามาเทไว้เฉยๆนะครับทุกท่านสังเกตบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับอันนี้คือบริเวณที่ผมเทก่อนนะเนี่ยทุกท่านดูนะมันจะเป็นคอนกรีตที่ดูแล้วมันสีน้ำตาลเหมือนมีขี้โคลนขี้ดินติดมาด้วยนะครับส่วนตรงเนี้ยมันเป็นคอนกรีตที่เป็นสีคอนกรีตแท้ๆนะครับตรงเนี้ยที่ผมเทตรงเนี้ยเป็นคอนกรีตที่ผมใช้ทรายที่อยู่ใต้กองทรายนะครับซึ่งมันจะมีพวกเศษดินเศษหญ้าอะไรผสมอยู่ได้นะครับเวลาผสมออกมาแล้วเอามาเทมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับแต่บริเวณเนี้ยผมเททีหลังแล้วก็เป็นทรายที่สะอาดนะครับเป็นทรายที่อยู่บนกองทรายนะครับพอมันแห้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ตอนยังไม่แห้งเนี่ยเราจะดูไม่ออกนะแต่หลังจากที่แห้งเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างนี้นะครับซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นขี้โคลนหรือว่าเป็นพวกขี้ดินมาติดนะครับแต่ว่าผมลองล้างแล้วก็ล้างไม่ออกนะครับดูตรงนี้นะเนี่ยมันดูเหมือนกับเป็นเศษดินมาติดตรงนี้นะแต่ว่าผมล้างแล้วก็ล้างไม่ออกเลยนะครับมันเป็นขี้ดินมันผสมกับตัวคอนกรีตไปในตัวเลยนะครับมันอยู่ในตัวคอนกรีตเลยเราก็จะล้างไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมบริเวณนี้สีมันจะต่างจากตรงนี้นะครับตรงนี้สีมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะแต่เนี่ยมันเป็นสีปูนเลยนะครับตรงนี้เป็นทางเดินทางเข้าออกก็ถึงมันจะดูสกปรกบ้างแต่มันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไปฉาบผนังบ้านเนี่ยเราจะเห็นชัดมากๆนะครับสีอย่างนี้มันจะดูไม่สวยเลยถ้าเราไม่ทาสีทับนะมันก็จะชัดเจนมากเลยว่ามันสกปรกนะครับยิ่งถ้าเราเอาไปจับผนังบ้านเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่มันจะลอกออกมานะครับเพราะว่ามันผสมขี้ดินขี้โคลนอย่างเงี้ยมันจะไม่แข็งแรงเท่ากับคอนกรีตแท้ๆของมันนะครับพอนานๆเข้ามันก็อาจจะลอกออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ผสมคอนกรีตเนี่ยแนะนำให้ใช้หินกับทรายที่สะอาดนะครับหินทรายที่อยู่ติดกับพื้นดินนะก็พยายามอย่าเอามาใช้นะครับเอาไปถมรองก่อนที่จะเทคอนกรีตดีกว่านะครับหรือว่าเอาไปถมทางเดินอะไรพวกนี้มันจะดีกว่านะครับโอเคครับก็คลิปนี้ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูคอนกรีตที่เราผสมมาสะอาดกับไม่สะอาดให้ดูนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ